ชื่ออาคินเป็นนักกีฬายิงปืนมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับชีวิตของผมอยู่ๆผมก็มีแผลขึ้นมาตามตัวเหมือนไปชกต่อยกับใครมาระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของผมก็เพิ่มขึ้นทั้งที่ผมก็ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มอะไรที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลยด้วยซ้ำความจำของผมก็เริ่มลำดับไม่ถูกและที่แย่ไปกว่านั้นพ่อของผมถูกฆาตกรรมและผมเป็นผู้ต้องสงสัยที่ฆ่าพ่อตัวเองจนในที่สุดผมถูกจับเป็นแพ้แล้วสั่งติดคุก20 ปีเพื่อตำรวจเร็วๆที่ชื่อว่าชอน มันเป็นลูกในละคร อาของผมทนายวินพยายามทุกวิถีทางเพื่อสู้กับมันในชั้นศาลอุทธรณ์แต่เวลาก็ผ่านไป1 ปีความหวังที่จะได้เป็นอิสระมันเริ่มริบหรี่ลงทุกวันอาคินได้นอนบ้างหรือเปล่าลูกก็เริ่มชินแล้วครับเรื่องคดีไม่ต้องห่วงไม่ว่าฝ่ายชอนจะพูดอะไรก็ตามไม่ต้องไปสนใจตอนนี้อากำลังหาหลักฐานที่อยู่ของอาคินให้ชัดเจนเพื่อที่จะยืนยันและยื่นอุทธรณ์อาคินมีอาและทีมทนายความที่ดีที่สุดที่ประธานคริสหามาไว้ดูแลเพื่อแก้ปัญหาทีมทนายที่ดีที่สุดใช่ประธานคริสเนี่ยว่าจ้างทีมทนายส่วนตัวมาไว้คอยดูแลอาคินและแก้ปัญหาทุกอย่างให้นานแล้วอาคินจำสมัยอยู่มัธยมได้ไหมตอนอาคินไปชกหน้าลูกชายของเจสันนักการเมืองชื่อดังจนปากแตกเพราะเขามาแกล้งเพื่อนอาคินตอนนั้นคุณเจสันเขาไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ได้ประธานคริสก็เลยให้ทีมทนายนี่แหละเคลียร์ทุกอย่างให้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับคงจริงสินะครับอาที่พ่อเคยบอกไว้ว่ามีลูกอย่างผมคงนอนตายตามไม่หลับตอนที่พ่อยังอยู่ก็เอาแต่ก่อนเรื่องขนาดพ่อไม่อยู่พ่อยังคิดวิธีแก้ปัญหาไว้ให้ผมนี่มันเป็นลูกที่แย่จริงแต่ตอนที่พ่อตายไปแล้วผมยังไม่ได้มีโอกาสไปงานศพพ่อเลยวันสุดท้ายที่พ่อมีชีวิตผมยังทะเลาะกับเขาอยู่เลยครับอาคินลูกถ้าประธานคริสยังอยู่ท่านคงอยากจะเห็นลูกลุกขึ้นสู้
และมีชีวิตอยู่ต่อไป จากการตรวจหลักฐานและสืบพยานทั้งหมด พบว่ารอยนิ้วมือบนปืนเป็นของจำเลย ปืนดังกล่าวเป็นปืนที่จำเลยไว้ใช้ในการแข่งขัน และอยู่ในห้องนอนของจำเลย แต่ในระหว่างเกิดเหตุนั้นจำเลยมีหลักฐานที่แน่ชัดว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุดังนั้นจึงขัดแย้งกับหลักฐานที่โจทก์ซึ่งได้ยื่นไว้ในตอนต้นศาลมีคำพิพากษาว่าจำเลยหรือนายอคินทวีกิจเกียรติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและพ้นจากทุกข้อกล่าวหาของคดีฆาตกรรมนายคริสทวีกิจเกียรติหลังจากที่ศาลตัดสินให้เป็นอิสระ แต่ทำไมตอนนี้ ผมถึงไม่มีความสุขเลย ทราบมาว่าทางร้อยตำรวจเอกชรจะยื่นฟ้องคดีใหม่ในข้อหาเมาแล้วขับและหลบหนีเจ้าหน้าที่เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาจำคุกทางคุณอาคินฟังคำพิพากษาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างคะ ตอบเลยนะคะ ตอบเลยนะครับ ตอบ ตอบ เล ด้วย ย นะค นะ รับ คะ คดีเมาแล้วขับเนี่ยไม่ใช่คดีอาญารุนแรงนะครับ แล้วศาลก็ปรับไปแล้วด้วย การจะให้ศาลพิจารณาอีกครั้งเนี่ยก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์กัน แล้วคดีฆาตกรรมคุณคิดพ่อของคุณอาคินทางคุณอาคินมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ คุณอันคินคิดว่าใครเป็นคนร้ายฆาตกรรมคุณคริสคะ ตอบคำถามด้วยนะครับตอบด้วยนะฮะ ขอโทษนะครับ โทษนะฮะ ผมไม่อยากให้พวกคุณถามคำถามนี้กับคุณอาคิน คุณก็รู้ คุณอาคินยังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ และการสอบสวนที่คุณอยากรู้เนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ ขอโทษฮะ ขอตัวก่อน ผมแค่อยากรู้นะครับว่าใครฆ่า ขอโทษนะคะ โทษครับ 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 แค่อยากรู้อะครับใครฆ่าคุณคิดนะครับ ผมเบื่อพ่อ ผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำบ้างอะพ่อเข้าใจผมบ้างไหมอะแต่ก็ต้องทำมันเป็นหน้าที่ของแก ถ้าพ่ออยากจะได้แชมป์โลกมากนักเนี่ย พ่อก็ไปซ้อมเอง ไปลงแข่งเองเลยสิครับ ถ้าจะพูดกับพ่อแบบนี้แกไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อก็ได้ พ่อพูดเองนะครับ ผมขอโทษนะพ่อ ผมขอโทษนะพ่อ ผมขอโทษครับพ่อ แล้วคดีฆาตกรรมคุณคิดพ่อของคุณอาคินทางคุณอาคินมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ คุณอันคินคิดว่าใครเป็นคนร้ายฆาตกรรมคุณคริสคะ
ผมไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นฮีโร่ของเมืองนี้นะครับ จริงๆแล้วผมแค่คาดหวังว่าได้เป็นฮีโร่ของลูกชายผมคนเดียวก็พอครับ ผมจะต้องตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อผมให้ได้ และนี่คือการผูกปมที่ยิ่งใหญ่ของอาคิน ตัวเอกคนใหม่ของเกม Better World หลังจากนั้นไม่นานอาคินก็กลายเป็นไอดอลที่หล่อและรวยที่สุด ซึ่งเขามีทรัพย์สินมากกว่า10,000,000,000 โกลด์คอยน์ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นการตลาดใหม่ของบริษัทผู้สร้างเกม ที่อยากเปลี่ยนตัวเอกของเกม ให้อายุใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น Story Game ก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิม เส้นเรื่องใหม่น่าสนใจมากขึ้น ฉากบู๊ก็มากขึ้น ทันยุค ทันสมัย ทันเหตุการณ์มากขึ้น เพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเขา อาคินจึงร่วมมือกับทนายวินทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองชื่อ คืนยุติธรรม เพื่อช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคดีต่างๆ ที่ตำรวจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จากลูกคนรวยไม่เอาไหน กลายเป็นไอดอลฮีโร่ของเมืองสยามซิตี้ เพราะอย่างนี้นี่เอง พี่ถึงติดเกมงอมแงม ก้มหน้าก้มตาเล่นตลอดเวลา ทำไมอยู่ดีมาสนใจ ตอนแรกไม่เห็นสนใจเลย เอ้าก็พี่บอกเองนี่ว่ามันดีนักดีหนานิสาก็อยากรู้ไงว่ามันดียังไง ที่ฟังมาก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษตรงไหนเลย เหมือนดูซีรีส์มากกว่าเล่นเกมอีก และนั่นแหละ คือจุดเด่นของ Better World นี่ เรื่องราวสตอรี่ของ Better World เนี่ยเดินตลอดเวลามันคาดเดาไม่ได้ และตั้งแต่อาคินมาเป็นพระเอกของเรื่องนะเขาก็สร้างเพจที่ทำให้คนเนี่ยสามารถจะติดตามเรื่องราวของ Better World ได้ตลอด 24 ชั่วโมง มันเหมือนซีรีส์ตรงไหนซีรีส์เราทำอะไรได้ เราก็นั่งดูได้เฉยๆ แต่ Better World เนี่ยสามารถจะเข้าไปร่วมสนุกกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้เลย คุณ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย แล้วมีใคร อยากฆ่าตัวละครหลักในเกมไหม แล้วทำไมถึงถามกันล่ะ ใครเป็นคนฆ่าพ่อคิง เขายังไม่เฉลยเลยเขาคงอยากให้คนติดตามผ่านรายการคืนยุติธรรมมั้งเขาจริงๆนะถ้ารู้ว่าใครฆ่าตั้งแต่นั้นเนิ่นก็ไม่สนุกปะ ไหนบอกว่าเป็นเกมทำความดีไงทำไมมันมีแต่เรื่องฆาตกรรมแบบเนี้ย นั่นน่ะสิ เพราะตามหลักของ Better World เนี่ย มันไม่ควรจะมีพล็อตอะไรเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรเลยนะ หรือว่าเขาเตรียมไว้สำหรับการลอนช์เวอร์ชัน2 เวอร์ชัน2 ใช่เวอร์ชัน2 ด้วยความอัจฉริยะของศาสดาธเนศพ่อของนิสาเขาเนี่ยเอาเกม Better World เวอร์ชัน1เนี่ยลงไปเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ แต่เวอร์ชัน2จะไปยิ่งกว่านั้นอีก เพราะว่ามันสามารถจะเล่นร่วมกับแว่น VR ได้ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของ Better World สัมผัสแล้วเดินไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างเต็มที่ ซึ่งค่ำนี้เนี่ยเขาจะมีงานแถลงข่าวด้วยพี่กะรอดูไลฟ์อยู่เนี่ย อาธเนศหายตัวไปอะครับ หายตัวไปในวันที่
เปิดตัวเกมเวอร์ชันใหม่คืนนี้ด้วยครับทำไงดีอะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้างานนี้มันสำคัญจริงๆอ่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะทิ้งงานนี้ไปอ่ะใช่แถลงข่าว เดี๋ยวไปไหน ยุ่ง นิสา ทุกคนก็รู้ใช่ไหมกว่าที่บริษัทเกมของเราจะได้การยอมรับจากคนไทย ผมต้องใช้พละกำลังและมันสมองขนาดนี้ที่ต้องทำการตลาดเกมไทยแท้ๆให้เหมือนเกมที่ผลิตมาจากต่างประเทศฝ่ายมาร์เก็ตติ้งต้องไปชักชวนร้านค้าเป็นหมื่นๆรายมาเปิดร้านค้าออนไลน์ในเกมของเราเพื่อซื้อขายไอเทมพันเกมไม่พ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นมีรายได้มากมายแต่บริษัทของเราต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนานากว่าที่พวกเราจะทำกำไรกันได้เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วนี่เพิ่งจะกำไรกันได้2 ปีแล้วเกิดปัญหาแล้ว แต่ว่าเรื่องที่ระบบโดนแฮ็กเมื่อหลายเดือนก่อน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะถอนทุนแล้ว แต่ตอนนี้ก็มีทุนจากเอกชนเข้ามาแล้วนะคะ แต่จู่ๆคุณธเนศก็หายตัวไป คือเราตามหาทุกที่แล้วค่ะ แต่ว่าที่คอนโดก็ไม่มีรถก็ไม่อยู่ โทรหาก็ไม่ติด ไปที่บ้านคุณรัตนาก็ไม่อยู่ รถก็ไม่รู้อยู่ไหน ถามหมูหวานก็บอกคุณธเนศยังไม่ถึงบริษัทเลยค่ะ หาไม่เจอเลยค่ะ เขาจะไปไหน เขารู้ว่าต้องแถลงข่าวเรื่องใหม่วันนี้ทำไมมีแต่คนเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรสักคำเลย ช่วยกันคิดสิว่าเราจะทำอะไร ช่วยไม่ได้จริงๆ ใช่ไหมน่าเบื่อมากเลย ออกไปซะ ทุกคนออกไปเลยไร้ประโยชน์จริงๆอลีนคุณอยู่นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยอัธเนศหรือเปล่าครับ ฮัลโหล เมื่อวานนี่พี่นะ เอ้า พี่นิสาเหรอครับ ครับ พี่นิสามีอะไรหรือเปล่าครับ เจอพ่อหรือยังอ่ะ โห ยังไม่เจอเลยครับ แล้วนี่ผมติดต่ออัธเนศยังไงก็ไม่ได้เลยครับเนี่ย จะติดต่อได้ยังไงล่ะ ก็พ่อเล่นเอามือถือไว้ที่ห้อง แล้วก็ออกมาข้างนอก เนี่ยพี่คิดว่าถึงงานแล้วซะอีกนะเนี่ย ยังไม่ได้มาครับ หรือว่าหมูหวานจะกลับไปดูที่เพนท์เฮาส์อีกทีนึง อุ๊ย พี่นิสาครับ ผมว่าเดี๋ยวผมวางสายก่อนดีกว่านะครับ ผมว่างานจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับพี่ ไปอยู่ไหนนะ หรือว่าจะจิตตกแล้วก็เข้าโหมดอินดี้อีก ทำไมโทรหายังไม่รับสาย เดี๋ยวงานมันจะเริ่มแล้วนะ ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยค่ะ คิดใหม่ Better World นิสา นี่ไง คลิปใหม่เพิ่งอัปเดตเลย ฮัลโหล อาคินทวีกิจเกียรติ ถ้าอยากรู้ว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อของแก ขึ้นมาหาฉันบนดาดฟ้าสิ แกเป็นใคร
อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่มันเกิดฆาตกรรมอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้เล่นตัวเอกเลยเนี่ย เฮ้ย อาคิน คุณลิน มีคนเข้าไปปูในเกมอีกแล้วใช่ไหม เขาทำได้ยังไงอะคะ พี่แน่ใจนะว่าพ่อทำเกมแนว Second Life อะไรของพี่อะไม่ใช่แนว GTA นะ โอ้ยทำไมมีแต่เรื่องวะกู พี่ครับ ตัวละครใหม่อะครับ โอ้ยไหน เอามาดูดิ เฮ้ย นี่มันอวตารนี่หว่า หญิงชุดขาว โอ้ย เมื่อกี้ก็ชายชุดดำนี่ก็หญิงชุดขาวอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยแม่งวุ่นวายไปใหญ่แล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมอวตารหรือว่าศูนย์เข้าไปอยู่ในเซนเตอร์โซนได้วะ อวตารหนังเจมส์คาเมรอนน่ะเหรอ ใช่นี่คือในเกมเนี่ย มันจะแบ่งตัวละครเป็น2 จำพวกที่1คือ NPC หรือ non player character ซึ่งจะถูกควบคุมโดยเกมหรือว่าผู้สร้างเกม แล้วมันก็จะมีอวตารเนี่ยก็คือผู้เล่นเป็นตัวแทนของผู้เล่น ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คืออวตาร ทำไมหน้าคุ้นๆวะ แล้วว่าศูนย์ไปอยู่เซนเตอร์โซนได้ยังไง หนูนึกว่าหนูเห็นผิดนะพี่ ไม่ได้ผิดใช่ไหม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ทำไมถึงมีตัวละครเข้ามาช่วยอาคินได้ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่อาคินรอดแล้วค่ะคุณไมเคิลแต่ผู้หญิงคนนี้ฉันไม่ได้เขียนไว้นะคะ นี่ไม่ใช่ NPC ค่ะ ถ้าไม่ใช่ NPC คุณหมายความว่ามันจะเป็น Avatar Gamer อะไรอย่างนั้นเหรอ อวตารก็ไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าอวตารไม่สามารถเข้ามาในโซน VIP ได้ค่ะ หรือว่า นี่จะเป็นการแฮ็กของบริษัทคู่แข่งคะโอ๊ยทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย ฉันไม่อยากแก้บทเพิ่มแล้วนะ ปกติเขาไม่เคยผิดเวลาแบบนี้นะ ไม่น่าไปแล้วหรอก ไปได้ยังไง คุณอลีน ฟังผมนะ เอาคลิปนี้เตรียมขึ้นไปฉายบนเวที เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง ฉายทำไมคะ ฉันจะเปลี่ยนวีคลิปให้เป็นโอกาส 5, 4, 3, 2, 1
สารงานแถลงข่าว โอ้ไหน สวัสดีครับทุกท่าน ต้องขอโทษที่ปล่อยให้รอนานหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ทุกคนคงได้เห็นคลิปแล้วใช่ไหมครับ นั่นเป็นเกม Better World เวอร์ชันใหม่ที่มาพร้อมกับแว่น VR รุ่นล่าสุด ที่ทางบริษัทได้พัฒนาเพื่อเราเกมเมอร์ทุกคน ทุกอย่างจะดูสมจริง เรากับว่าพวกเรานั้นได้อยู่ในเกมจริงๆ ต่อจากนี้ไป ตัวละครในเกมของเราจะไม่ออกมาเป็นแค่พรีเซนเตอร์โฆษณา แต่จะมีความสัมพันธ์กับอวตารหรือเกมเมอร์มากขึ้น อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ตอนที่อวตารต้องวิ่งหนีพวกบอดี้การ์ดหรือ บปภ.เราทำเพื่อเป็นการออกกำลังกายอีกด้วย การออกกำลังกายบนลู่วิ่งของคุณจะไม่น่าเบื่อ ผู้เล่นมีหน้าที่ต้องวิ่งหนีมาให้อวตารถูกจับได้ใน 10-15 นาที เพื่อที่จะผ่านด่านไปได้นะครับ เราไปดูตัวอย่างเกม Better World เวอร์ชัน 2 ดีกว่ากันแล้วกันนะครับ เชิญครับ การที่บริษัทเปลี่ยนที่ทางของเกมให้มีความโหดขึ้นมันขึ้นแล้วก็แมชขึ้นเนี่ย เป็นเพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วใช่ไหมคะ ความเป็นจริง การร่วมมือกับทางภาครัฐ มันทำให้รูปแบบ หรือเนื้อหาของเกมมันค่อนข้างจำกัด ใช่ครับ เพื่อความบันเทิงสูงสุดของผู้เล่น ต้องยุติการร่วมมือกับทางภาครัฐ เชิญครับ ตามที่เห็นในคลิปเนี่ย ผู้เล่นอวตารสามารถเข้าไปทำร้ายตัวละครในเกมได้ แบบนี้จะเป็นการปลูกฝังให้ใช้ความรุนแรงไหมครับ นั่นสิคะปัญหาความรุนแรงนี่ส่วนที่เกิดจากเกมนะ จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เด็กใช้ความรุนแรง เพราะว่ามีเกมเป็นตัวอย่างก็เยอะนะครับ ผมว่า เดี๋ยวคุณนักข่าวคนนั้น อย่าเพิ่งโจมตีบริษัทผมสิครับ ชีวิตที่ดีขึ้น สังคมที่ดีงามคืออะไร ผมว่ามันไม่ใช่สังคมที่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบเวอร์ชันเดิม ไม่ใช่สังคมที่ปฏิเสธความเป็นจริงร้ายอาชญากรรมร้ายความโหดเหี้ยมและเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเป็นจริง ที่ให้เราได้สัมผัสและฝึกให้เรารับมือกันยังไงเมื่อเราเจอสถานการณ์เหล่านี้ต่างหากและยังได้รับประสบการณ์เสมือนจริง ที่เอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ด้วยนะครับ ทุกคนเห็นหรือยังครับว่าเกมของเรามีการเปลี่ยนแปลง นิสาเคยฝึกแต่กับหุ่นน่ะไม่อยู่ในสถานการณ์ เธอเป็นแพทย์อินเทิร์นแล้ว มั่นใจได้แล้ว แล้วคุณธเนศผู้ถือหุ้นอีกคนนึง แล้วก็เป็นคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่มาแถลงข่าวในวันนี้ เพราะมีความขัดแย้งกันใช่ไหมครับ นั่นสิหายไปไหนคะมีปัญหากันหรือเปล่าไม่ได้เห็นเลยเนาะ ไม่มีแน่นอนนะครับ พวกเราไม่เคยมีขัดแย้งกันแน่นอน แต่เกมนี้คุณธเนศอยากให้เป็นเกมที่กระทำความดีมาตั้งแต่ต้น แต่จู่ๆก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นมาในเกม มันเป็นความคิดของคุณธเนศหรือเปล่าครับ นั่นสิคะไม่ขอทราบว่าเขาทำความดีนะเอาเป็นว่าเกม Better World เวอร์ชันใหม่นี้ จะมาพร้อมกับแว่น VR รุ่นล่าสุด ที่มีมูลค่า 20,000 บาท และเรากำลังจะทำการจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ
ในวันนี้พวกพี่ๆน้องๆนักข่าวที่รักได้มาถึงนี่แล้ว ผมก็ได้เตรียมของสมนาคุณเป็นแว่น VR ที่จะแจกให้ทุกท่านเตรียมตัวไว้เล่นก่อนใครๆนะครับ แจกเหรอ ถ้าใครสนใจเชิญไปลงชื่อที่โต๊ะลงทะเบียนข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวค่ะแล้วอย่างนี้เกมเวอร์ชั่นใหม่จะได้เล่นเมื่อไหร่คะ ผมว่าถ้าไม่รีบเดี๋ยวแว่นจะหมดนะครับ การแถลงข่าววันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ต้องยกความดีให้กับคุณไมเคิลนะคะ ครับผมไม่ใครพาเอาหน้ารอด พวกคุณยังยิงกันได้อย่างนี้เหรอ ฮะ ตอนนี้แว่น VR ก็จากพวกนักข่าวไปแล้วนะ ถ้าหากพวกเขาใช้เล่นเกมไม่ได้ พวกคุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบริษัท ผมถามทำไมไม่ตอบทำไม มันก็จะส่งผลเสียทำให้ภาพลักษณ์บริษัทดูแย่ค่ะ นายทุนอาจจะถอนทุน สปอนเซอร์อาจจะถอนโฆษณา ร้านค้าจะถอนตัว VIP ก็จะไม่เติมเงินเราก็ตกงานกันดิ แมวอ่ะ ใช่ ทุกคนรู้กันอยู่เต็มอกถ้าเกมเวอร์ชันใหม่นี้ใช้ไม่ได้ บริษัทต้องเสียหายขนาดไหน ตอนนี้มีทางเดียวเท่านั้น พวกคุณต้องหาเทเนตให้เจอ และเอาซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดมาให้ได้ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ครับ หมูหวาน ครับ นายหาแฮกเกอร์เจอหรือยัง คุณไมเคิลหมายถึงชายชุดดำที่แทงอาคินบนดาดฟ้าหรือว่าหญิงชุดขาวครับ อันที่จริงมันชุดครีมครับ กูจะพูดชุดขาว พี่แต่ว่ามันหญิงชุดขาวเขามาช่วยอาคินไว้ไม่ใช่เหรอครับ ผมว่าเราควรเปลี่ยนโฟกัสไปหาแฮกเกอร์ชายชุดดำมากกว่า อย่าให้รู้นะว่ามันเป็นใคร เดี๋ยวให้พ่อส่งคนไปจัดแม่ง จะชุดดำหรือชุดขาว บริษัทเราต้องโฟกัสทางนั้นแหละ คุณลิน ค่ะ คุณไปเขียนเรื่องมาว่า คลิปที่นักเขาเห็นการ PR รูปแบบใหม่ของทีมการตลาด และให้เขียนสโตรี่เพิ่มเข้าไปโดยตัดหญิงชุดขาวคนนั้นออกจากเกมให้แนบเนียนที่สุด ค่ะคุณไมเคิล เข้าใจใช่ไหม ค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหม โทษครับ อะไร คล้ายผ่าเอาหน้ารอดคืออะไรอ่ะ ก็แก้ไขสถานการณ์เพื่อเอาตัวรอดไง ฉลาดหรือโง่วะเนี่ยทำงานสิ ข้าฝึกวิชามา10 ปี เพื่อมาล้างแค้นเจ้า เจ้ากับข้ามีเรื่องบาดหมางอะไรกัน เจ้าฆ่าพ่อข้า เจ้าหัวเราะอะไร ข้าไม่ได้ฆ่าพ่อเจ้า แต่ข้าคือพ่อเจ้า ไปมาไป ฟันหน้าอีกที มาแล้วมาแล้วนี่โดนเวทไปสิ ไอ้มักอย่าเพิ่ง กระโดดแทง กระโดดนี่หลบไปหนึ่งที เฮ้ย พวกแกมาทำงานได้แล้ว โอ้เลิกดิ เอาล่ะทุกคน ตามคำสั่งคุณไมเคิล เราต้องทำให้ไอคิมไม่สนใจผู้หญิงชุดขาว บอกชุดว่าชุดครีม เราต้องทำให้ไอคิมไม่สนใจผู้หญิงชุดขาว แล้วไปโฟกัสที่ชายชุดดำแทน แต่ว่า ตอนนี้มีแต่คนสนใจผู้หญิงชุดขาวมากกว่านะครับ ตอนซีนช่วยชีวิตอะ
โคตรโรแมนติกเลยอะ แต่ว่ามันแฮกเกอร์นี่ยะ แล้วชายชุดดำไม่ใช่แฮกเกอร์หรือไง โอ้พวกแกนี่มันนอนเซนจริงๆเลย ก็ชายชุดดำมันไม่มีหน้า แล้วตัวตนก็ไม่มี เราก็สามารถเอามาใส่เป็นตัวละครอื่นได้ แต่ผู้หญิงชุดขาวเนี่ย มันก๊อปปี้ลูกเจ้าของเกมมาชัดๆเลยนะเว้ย อะไรนะครับ ลูกใครนะครับ ก็อวตารนิสาเนี่ย หน้าเหมือนคุณนิสา ลูกคุณธเนศเป๊ะๆเลย เหมือนทั้งชื่อ ทั้งไซส์หมากระเป๋าเหมือนกันทำงานที่โรงพยาบาลเลอสยามเหมือนกันด้วย หรือว่าที่คุณธเนศหายไปเพราะแอบไปแฮ็กเกมครับ แกจะบ้าเหรอ เจ้าของเกมที่ไหนจะมาแฮกเกมตัวเอง มันต้องเป็นฝีมือจากบริษัทเกมคู่แข่งแน่นอน อย่างนี้มันต้องเอาคืน ตัดมันออกจากเกมไปเลย เฮ้อแกมันหายที่ปลายเหตุ แทนที่จะป้องกันแฮก มันหน้าที่ของโปรแกรมเมอร์ไหมเรามีหน้าที่เขียนบท ก็ไปจัดการเขียนบท เข้าใจ ครับ แล้วให้เริ่มจากตรงไหนดีอะครับ ก็เริ่มจากตรงที่ให้ประชากรเบทเทอร์โวทั้งหลาย เป็นห่วงเป็นใยอาคินที่เขาโดนทำร้าย เพราะว่าเขาคือผู้ชายที่หล่อและรวยที่สุดในเมืองนี้ ดิ๊ก งานนี้ต้องใช้เอ็กซ์ตร้าเยอะหน่อยนะ ขอบป้ายเชียร์ด้วยนะจ๊ะ ครับ สู้ๆนะอาคินหล่อๆอย่างอาคินน่ะหายไวอยู่แล้วเนาะจริงๆ แกจริงมากเลยอาคินสู้ๆนะ จุบุจุบุ พีเชื่อมต่อกับเอมิลี่ ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ เอ้ย เอมิลี่ทำอะไรอยู่ เนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเอมิลี่กินสเต็กอยู่ครับ เวลาได้กินสเต็กดีๆ เหมือนเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ให้ NPC ที่เป็นตัวแทนของฉัน อย่างเอมิลี่ ไปเยี่ยมบอสที่โรงพยาบาล ให้คนขับรถมารับตอน 9 โมง 10 นาที คนขับรถก็กูอีกแล้วที่รถพร้อมแล้วนะครับ รถพร้อมแล้วนะครับ วันนี้คุณเอมิลี่จะไปไหนครับ จะให้ตอบเขาว่าอะไรครับ ไปเยี่ยมบอสคนเก่ง ไป เดี๋ยวหรือว่าบอสคนดี ไปเยี่ยมบอสเฉย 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 ๆ ใครให้พิมพ์คำว่าเฉยๆ เข้าไปด้วย โง่หรือไง ๆก็เจ๊บอกให้ไปเยี่ยมบอสเฉยๆอะครับ โอ๊ย ทำไมพวกแกนี่มันนอนเซนอย่างนี้ ปวดหัว อยากจะด่าเป็นภาษารู ที่ห้องพักอาคินมีใครบ้าง มีลีโอครับ กำลังกินกาแฟด ดีมาก ฉันจะให้เอมิลี่ อาสามอบรางวัลให้หญิงชุดขาวแทนอาคิน แล้วก็ให้อาคิน ไปสนใจฆาตกรชุดดำแทน เดี๋ยวฉันจะให้เอมิลี่เดินเข้าไปถามว่า คุยอะไรกันอยู่ พวกแกก็เข้าประเด็นเรื่องนิสาเลย ๆ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะคะบอส ำกำลังคุยเรื่องคุณหมอที่มาช่วยบอสไว้วันนั้นน่ะ อ๋อ หมอนิสา เอ็มรู้จักเธอเหรอ ใช่ค่ะ ตำรวจบอกกับเอมว่า
เธอชื่อวนิสาเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลเลอสยามค่ะ แล้วโรงพยาบาลนั้น มันอยู่ที่ไหนเหรอ เดี๋ยว นี่ใครคุมอาคินอยู่ พรครับ แกพิมพ์อย่างเงี้ยฉันจะต่อเส้นเรื่องยังไง แต่ข้อความนี้พรไม่ได้พิมพ์นะครับ ไม่ได้พิมพ์ แล้วใครพิมพ์ หรือว่าผีป่ะเนี่ยเอามือออกดิไม่ขยับอีกแล้วอะครับ ตั้งสติ ทุกคนตั้งสติ นี่ก็เป็นแค่บักแน่นอน พีกลับไปนั่งประจำที่ ครับ แล้วพิมพ์ไปว่า แปลกมากเลยนะคะ ทั้งประเทศไม่มีชื่อโรงพยาบาลนี้อยู่ในสารระบบ รวมทั้งเบอร์ติดต่อของเธอก็ไม่สามารถติดต่อได้ เธอชื่อ นิสาสินะ ตำรวจบอกกับเอมว่าอย่างนั้น แต่เอมว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะโกหก เธออาจจะสมรู้ร่วมคิดกับคนร้ายก็ได้นะคะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ บอสแน่ใจได้ยังไงคะ ว่าเธอไม่ใช่คนร้าย สัญชาตญาณไง ทำไมฉันเชื่อมต่อกับเอมิลี่ไม่ได้อะ ลีโอก็ตัดการเชื่อมต่อ หรือว่าไม่ใช่จะมีชีวิตจริงๆนะครับ ตามหาเธอให้เจอก็แล้วกัน ผมว่าเธอน่าจะเป็นกุญแจชีวิต ที่สำคัญของผม นิสา คุณเป็นใคร คุณอยู่ที่ไหนกันนะ ทำไมตัวละครในเกมถึงได้ตามหาตัวฉัน แล้วไหนจะเลือดที่เสื้อที่ติดออกมาจากในเกม ทั้งหมดนี่มันอะไรกันแน่ ตกลงนี่มันเป็นแค่เกมหรือคินเขามีชีวิตขึ้นมา แล้วตามหาฉันจริงๆ ก็ไม่เคยจะคิดเลย ไม่เคยเลย เธอทำให้ฉันต้องรู้สึกแบบที่ไม่เคยจะคิดว่ารู้สึกเป็นเพราะเธอ เข้ามาทุกครั้งที่ฉันหลับตาในเมื่อสิ่งที่เราทำมันรู้สึกเหมือนกัน แล้วทำไมเราต้องมาทำใจมันกลัวไม่มีวันนั้นที่เราอยู่ด้วยกันจนมาวันนี้ฉันแค่สงสัยว่ามันเป็นไปได้ไหมความรักมันแค่ใช้ใจใช่ไหม